พุทธังภคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิขออาราธนาพระอาจารย์แสดงธรรมเจ้าค่ะ ขอนอบน้อมในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านอันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งก็อาตมาได้มาแลกเปลี่ยนเล่าประสบการณ์มาเป็นการแนะนำการปฏิบัติธรรมเพื่อจะได้นำไปใช้ในการเจริญกรรมฐานให้เจริญสติและก็เราก็จะได้มาทำสมาธิร่วมกันการปฏิบัติธรรมเราก็ทราบกันดีว่าคือเป็นการกำหนดรู้กายเวทนาจิตธรรมเรียกว่าสติปัฏฐานสี่กำหนดรู้กายกำหนดรู้เวทนากำหนดรู้จิตและก็กำหนดรู้ธรรมถ้าแยกออกมาก็จะแต่ถ้าหากว่าเรากำหนดธรรมก็จะกลายเป็นว่าเป็นแค่เพียงคณะเดียวกำหนดทันปุ๊บสติปัฏฐานสี่ทั้งหมดก็จะปรากฏขึ้นทันทีฐานที่ตั้งของสติทั้งสี่คือกายเวทนาจิตธรรมนี้เป็นวิธีการให้ใจของเรานั้นมีอารมณ์ให้คิดมีอารมณ์ให้ติดมีอารมณ์ให้อยู่หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องอยู่ของจิตนั่นเองถ้าหากว่าจิตนั้นไม่ได้นึกคิดสติสมาธิก็เกิดขึ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำสมาธิหรือการปฏิบัติธรรมก็คือเราจงใจที่จะนึกคิดก่อนนึกคิดเรื่องกายนึกคิดเรื่องเวทนานึกคิดเรื่องจิตนึกคิดเรื่องธรรมนั่นเองคือเราจงใจเพราะโดยธรรมชาติของจิตแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นประกอบกับเจตสิกหรือเรื่องอื่นๆแต่นี่โดยธรรมชาติแล้วเนื่องจากว่าเราขาดสติเราก็จะตามไปกับเรื่องอื่นๆเจตสิกอื่นๆกุศลบ้างอกุศลบ้างแต่มักจะไปทางที่เป็นอกุศลซะมากกว่ากุศลและเราก็คิดปรุงแต่งตามสัญญาเก่าของเราบ้างแล้วก็ปรุงแต่งไปในอนาคตตามสัญญาความรู้ความเข้าใจประสบการณ์ของเราบ้างและมักจะไปในทางที่อยากมีอยากเป็นไม่อยากมีไม่อยากได้หรือเพ้อเจ้อไปเรื่อยเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราปล่อยให้จิตของเรานั้นคิดไปเรื่อยจิตมันก็จะหาเครื่องอยู่ไปเรื่อยแล้วก็พาให้เราไปในทางที่เป็นอกุศลได้ง่ายนั่นเป็นเหตุที่การทำสมาธิของเราเนี่ยก็คือเราจงใจที่จะให้ใจของเรานั้นมีเครื่องอยู่มีเครื่องอยู่ซึ่งเป็นอารมณ์ที่เป็นกลางๆเมื่ออารมณ์ที่เป็นกลางๆเนี่ยจิตมันก็จะไม่มีความอยากมีอยากเป็นไม่อยากมีไม่อยากเป็นเนี่ยไม่มีจิตมันก็จะส่วนใหญ่จะมาอยู่ตรงกลางๆก็คือจะรู้จะเข้าใจ
จะอยู่กับมันเมื่อเป็นเช่นนี้ทำบ่อยๆจิตมันก็จะเข้าที่จิตมันก็จะมีความคิดน้อยลงน้อยลงแต่ช่วงเวลาแรกๆที่เราทำสมาธิกันอยู่นี้จิตมันก็จะคิดปรุงแต่งไปเรื่อยนะคิดความคิดมันจะเข้ามามากนั่นเป็นเหตุที่ผู้ปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยเวลามาทำสมาธิเนี่ยแค่หลับตาปุ๊บเนี่ยก็จะมีเรื่องร้อยเรื่องพันเข้ามาทันทีอ่ากลายเป็นว่ามานั่งเพื่อให้ความคิดเหล่านั้นมารบกวนนะคิดไปเรื่อยก็คือไม่ได้อยู่กับฐานที่เป็นกลางแต่ความคิดเหล่านั้นก็คือไปในตามที่เราต้องการเราอยากเป็นเราอยากไม่อยากเป็นต้นเพราะฉะนั้นฐานที่ตั้งของสติของเราก็คือกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยก็คือเป็นอารมณ์ที่เราจงใจให้จิตของเรานั้นมาคิดเพื่อความคิดของเราในใจที่เรากำลังจะมีหรือปกติจะมีเนี่ยให้น้อยลงแต่มักจะเวลามีความคิดมากคนก็จะบอกว่าโอ้นั่งสมาธิไม่ได้ความคิดเยอะนิ่งไม่ได้คือคำตอบก็คือว่าถ้าใจนิ่งแล้วไม่ต้องทำสมาธิใจไม่นิ่งถึงต้องมาฝึกสมาธิเพราะฉะนั้นคิดมากเท่าไหร่ยิ่งดีแต่สำคัญอยู่ที่เราต้องรู้เรารู้ว่าเรากำลังคิดถ้าหากว่ารู้ว่าเรากำลังคิดและมีความอดทนเราก็สามารถพัฒนาได้และก็พยายามกลับมาอย่างน้อยก็ฐานที่หนึ่งก็คือกายรู้สึกกายการรู้สึกกายนี้ก็มีหลายขั้นตอนหลายรูปแบบก็คือมาที่ลมหายใจก็ได้หรือหน้าท้องที่พองยุบซึ่งเป็นอารมณ์กรรมฐานของเราหรือว่ากลับมารู้สึกตัวทั่วพร้อมรู้กายทั้งหมดก็ได้หรือเพียงแค่การเคลื่อนไหวในร่างกายก็ได้การกำหนดรู้อย่างนี้ก็คือเท่ากับว่าทำให้ความคิดของเรานั้นน้อยลงแต่กับใจของเรานั้นมีฐานที่ตั้งของสตินั่นก็คือกายนั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำสมาธิเนี่ยถ้าหากว่าเรามีความคิดเยอะนะอย่าไปคิดว่าโอ้ทำสมาธิไม่ได้เราเข้าไปรู้ความคิดนั้นเลยเนี่ยนี่คืออันนี้คือวิธีการทำสมาธินะที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนมาถ้าความคิดเกิดขึ้นก็ให้ไปดูความคิดเลยอย่าไปคิดว่าทำสมาธิไม่ได้แล้วอยากจะเลิกแล้วก็ไม่ทำเลยจึงมีคำที่เรียกว่าขยันก็ทำขี้เกียจก็ทำเนี่ยกำหนดได้ก็ทำกำหนดไม่ได้ก็ทำเนี่ยเราทำไปเรื่อยๆเราก็ชำนาญมากขึ้นเรื่อยๆแต่สำคัญก็คือว่าเรารู้ว่านี่กำลังคิดเราก็ไม่ล้มเลิกแล้วก็ดูความคิดและพยายามกลับมาอยู่กับอารมณ์กรรมฐานเบื้องต้นคือกายนั่นเองมีฝรั่งคนหนึ่งอยู่ใกล้หมู่บ้านเขาก็จะปกติมาเดินผ่านวัดอยู่เป็นประจำแล้วก็อยู่มาวันหนึ่งเขาก็ได้มาคุยกับอาตมาเขาก็เล่าให้ฟังถึงความสนใจในการปฏิบัติธรรมเนื่องจากว่าเขาเองมีปัญหาเรื่องอะไรว่า depression นะก็คือความเครียดแล้วก็ต้องอาศัยกินยาอยู่เป็นประจำทีนี้เมื่อเขาทราบว่าวัดอยู่ใกล้หมู่บ้านเขาก็เลยมาเดินอ่าเพื่อจะได้มีโอกาสมีความกล้าที่จะเข้ามาปฏิบัติธรรมหรือเข้ามาคุยกับพระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งเขาเล่าให้ฟังก็คือเขาใช้เวลาหลายวันเลยทีเดียวหลายครั้งเลยทีเดียวที่จะเดินผ่านวัดอยู่ตลอดแต่ไม่มีความกล้าที่จะเข้ามาคุยกับคนที่อยู่ในวัดหรือเข้ามาในวัดอาตมาเองก็เห็นเขาอยู่เป็นประจำเหมือนกันนะช่วงเย็น
เขาก็จะเดินมาแล้วเขาก็จะใส่หูฟังเขาคือประสบการณ์ของเขาถ้าไม่มีหูฟังเขาก็จะอยู่ไม่ได้เขาก็จะคิดไปเรื่อยทำให้ยิ่งฟุ้งซ่านมากก็เลยต้องมีอะไรมาฟังตลอดเวลาก็คือต้องมีฟังเพลงหรือว่าฟังการอ่านหนังสือของคนใดคนหนึ่งเนี่ยต้องฟังอาตมาก็เห็นเขาก็ใส่หูฟังแล้วก็เดินผ่านแล้วก็บางทีก็มี Hello บ้างอย่างเงี้ยแต่เขาก็หลบเขาก็บอกว่า Hello โดยมารยาทเขาก็ต้องตอบเขาก็หลบตาแล้วก็เขาก็เดินหนีก็เป็นอยู่อย่างงี้ระยะหนึ่งแล้วก็มีวันหนึ่งเขาก็ได้ถามว่าอืมทราบก็คือเขาก็ถามถึงว่าอันนี้คืออะไรซึ่งหมายความว่าวัดนี่คืออะไรที่จริงเขาก็อ่านมาแล้วแหละทางเฟซบุ๊กหรือทางเว็บไซต์ของวัดแต่โดยความที่เขาก็ยังไม่กล้าเขาก็เลยเปิดคำถามที่เป็นกว้างๆเขาก็เลยถาม อาตมาก็เลยได้อธิบายถึงเรื่องวัดเรื่องการปฏิบัติธรรมทีนี้เขาก็บอกว่าเขาอยากจะมาปฏิบัติธรรมด้วยแต่ตอนนั้นเขายังไม่ได้เล่าถึงเรื่องอ่าdepression ของเขาอาตมาก็เลยชวนให้มาได้อันนี้ก็มีวันหนึ่งเขามาวันนั้นบังเอิญเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ทราบเหมือนกันวันแรกที่เขาเข้ามานะเป็นวันนั้นไม่มีคนอื่นนอกจากเขาคนเดียว นะไม่มีคนอื่นในนี้อาตมาก็แนะนำว่าเราต้องสวดมนต์15นาทีนะช่วงที่15นาทีเราสวดมนต์เนี่ยถ้าเธออยากจะสวดก็สวดได้ถ้าไม่อยากจะสวดก็ไม่ต้องสวดนั่งเฉยๆนะแล้วก็ฟังด้วยใจอย่าไปฟังด้วยหูแล้วก็เวลาฟังก็คืออย่าไปปรุงแต่งแล้วก็ฟังด้วยศรัทธานะอาตมาก็สวดแล้วก็นั่งสมาธิตอนหลังจากสวดมนต์ไปได้15นาที ก็พานั่งสมาธิให้ดูลมหายใจเข้าออกให้กำหนดรู้แต่นี้หลังจากนั่งสมาธิไปแล้วก็มีช่วงเวลาสนทนากันช่วงเวลาสนทนานี้ก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์แต่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาก็เลยถึงเล่าให้ฟังว่าเขามี depression มานานแล้วเขาก็มีลูก2 คนด้วยอันนี้เขาก็กินยามาเป็นประจำไม่สามารถที่จะหยุดความคิดได้อันนี้จุดประสงค์ที่เขามาทำสมาธิก็คือเนื่องจากว่าหมอเขาแนะนำและจิตแพทย์เขาแนะนำว่าสมาธิน่าจะช่วยได้สมาธิน่าจะช่วยได้เขาก็เลยสนใจเรื่องการทำสมาธิมาระยะหนึ่งแล้วและเมื่อทราบว่าวัดอยู่ใกล้บ้านเขาก็เลยอยากจะมาฝึกสมาธิแต่ยังไม่มีความกล้าที่จะเข้ามาทำสมาธิวันนั้นเป็นวันที่เขาเข้ามาแล้ววันนั้นเขาบอกว่าเขามีความสุขแต่ปัญหาคือความคิดความสุขที่ได้เข้ามานั่งสมาธิในวัดแต่ปัญหาคือความคิดมากมายเหลือเกินไม่สามารถที่จะหยุดได้แม้กระทั่งที่จะมาดูลมหายใจเขาออกเนี่ยไม่ได้ความคิดเต็มไปหมดเลยอาตมาก็เลยถามว่าแล้วความคิดนั้นเกิดขึ้นกำหนดได้ไหมเขาก็บอกว่าก็รู้อยู่ว่ากำลังคิดแล้วก็ถามไปว่ามีความคิดที่จะหนีออกไปไหมเขาว่ามีอยากจะหนีแต่ว่าโดยความที่ความอะไรว่า courtesy นะหรือเกรงใจอะไรว่าเคารพสถานที่เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องนั่งอดทนเขาก็บอกว่าเขาก็ลืมตาบ้างขยับโน่นขยับนี่บ้างเพื่อที่จะให้อ่าหมดเวลารอช่วงที่หมดเวลานั่นเอง แต่สิ่งหนึ่งที่อ่าสำคัญก็คืออาตมาก็เลยบอกเขาไปว่าการทำสมาธิในพระพุทธศาสนาเนี่ย
ไม่ใช่ปิดกั้นทุกอย่างแล้วก็จดจ่ออยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งแต่เป็นการรับรู้เรียนรู้เข้าใจและสามารถกำหนดได้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่ามีความคิดเกิดขึ้นเรารู้ก็ไม่เป็นไรเมื่อเรารู้มากขึ้นรู้บ่อยๆเข้าใจของเราก็จะอ่าความคิดของเรามันน้อยลงเอง การกำหนดอย่างนี้เนี่ยก็คือทำให้เรารู้ว่าจิตของเราเนี่ยมีความคิดเยอะแล้วก็ไม่เป็นสมาธิซึ่งก็มาถ้าพูดถึงอย่างนี้นะที่จริงก็คือมีมาในสติปัฏฐาน4เหมือนกันช่วงที่จิตตานุปัสสนาว่าจิตที่ไม่เป็นสมาธิก็รู้ว่าจิตไม่เป็นสมาธินั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลาที่เราทำสมาธิถ้าหากว่ามีความคิดมาเกิดขึ้นแล้วก็บอกว่าโอ้มีความคิดเยอะทำสมาธิไม่ได้อันนั้นแสดงว่ายังไม่เข้าใจการทำสมาธิที่แท้จริงการทำสมาธิที่แท้จริงก็คือจิตที่เกิดความสงบก็รู้จิตมีสมาธิก็รู้จิตไม่สงบก็รู้จิตไม่มีสมาธิก็รู้นี่อันนี้คือพระพุทธเจ้าทรงชี้แจงเอาไว้และแนะนำไว้อย่างชัดเจน แต่คนมักจะเข้าใจผิดกันนะเพราะฉะนั้นการทำสมาธิของเราเนี่ยช่วงเวลาที่เรากำหนดรู้อารมณ์ต่างๆจะเป็นกายก็ดีเวทนาก็ดีจิตก็ดีธรรมก็ดีเวลานั้นน่ะถ้าจิตไม่สงบเราก็กำหนดรู้การกำหนดรู้ว่าจิตไม่สงบนั่นคือความสงบเกิดขึ้นแล้วสมาธิเกิดขึ้นแล้วมีสติเกิดขึ้นแล้ว เมื่อสติเกิดขึ้นจิตมันก็จะเข้าที่เองสติมันก็จะเริ่มตื่นตัวสมาธิมันก็เริ่มเข้ามาหานั่นเองทีนี้เวลาเกิดขึ้นอย่างนี้บ่อยๆเข้าถ้าพลิกกลับไปดูสักนิดหนึ่งนะก็เกิดจะจะเกิดปัญญาเข้าใจว่าโอ้จิตโดยธรรมชาติเนี่ยมันก็คิดอ่าสมาธิโดยธรรมชาติมันเป็นผลที่จะเกิดขึ้นก่อนเมื่อมีสติกำหนดรู้ว่าเรากำลังคิดนี่เองคือมันเป็นธรรมชาติที่ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอันนี้การที่เราหยุดคิดในอารมณ์ในอารมณ์หนึ่งได้นานเข้าความคิดของเราก็จะน้อยลงแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีความคิดเลยนะก็คือจิตของเราเนี่ยอยู่กับฐานที่ตั้งหรือว่าเครื่องอยู่ของจิตเนี่ยก็คือเริ่มต้นตั้งแต่กายกันละกันอยู่กับนั้นนะการอยู่นี้เนี่ยถ้าเราพูดในภาษาธรรมมาแล้วว่าเรากำลังเข้าสู่ฌานที่หนึ่งก็ว่าได้นะว่าอารมณ์แนบแนนอยู่กับอารมณ์นิ่งหรือว่าถ้าพองยุบก็คือก็สามารถอยู่กับพองยุบได้หรือลมหายใจอยู่กับลมหายใจได้ เผลอได้น้อยลงแต่ความคิดนั้นยังมีอยู่ก็คิดอะไรก็คิดเรื่องอารมณ์เนี่ยแหละอารมณ์กรรมฐานจะลมหายใจเข้าออกหรือหน้าท้องที่พองยุบเนี่ยได้ฌานที่หนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็คือจิตของเราเนี่ยนิ่งเฉยอยู่กับอารมณ์นะถามว่าอารมณ์รู้อารมณ์ไหมก็บอกว่ารู้แต่ถ้ารู้จริงไหมมันก็ไม่แน่ใจมันก็คือนิ่งเฉยเหมือนกับว่าเฉยๆนะจิตมันสงบแล้วก็เฉยๆวางอยู่ตรงนั้นน่ะไม่มีรับรู้อื่นอะไรแล้วถึงจะได้ยินเสียงก็มันก็ไม่ได้มีมากระทบมากเหมือนกับได้ยินแต่ก็ไม่ได้ยินนะความคิดเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นแต่มันก็ไม่ได้ไม่เกิดขึ้นมันเหมือนลางๆมันก็จิตมันก็เข้าที่ฌานที่2ก็เกิดขึ้นง่ายๆอย่างงี้จิตมันเข้าที่ความคิดก็หายไปความคิดมันก็ไม่มีแล้วเนี่ยอย่างงี้ลำดับอย่างงี้ไปเรื่อยๆได้
เมื่อกำหนดได้อย่างนี้จิตของเราเข้าสู่อย่างนี้ได้แล้วเนี่ยแน่นอนก็คือเราก็สามารถพัฒนาจิตให้เป็นกุศลเสร็จแล้วเอาใจเนี่ยมาเอาสติเนี่ยมาเป็นประธานกำหนดรู้จิตด้วยศีลสมาธิไม่อยู่แล้วเราก็จะเกิดปัญญาเข้าใจสภาวะต่างๆตามสภาพธรรมที่มันมากระทบกับใจช่วงเวลาที่เรากำลังกำหนดรู้มันก็ไม่ได้อยู่นานมันก็เปลี่ยนมันก็เปลี่ยนจากเดิมทีที่เราเป็นตัวคิดเราเป็นคนคิดกลายเป็นว่าความคิดเองเนี่ยเป็นคนละอย่างกันไป ความคิดเองเนี่ยก็กลายเป็นคนละอย่างกันไปเราก็จะเห็นว่าจิตเนี่ยกำลังคิดนี่จิตก็คิดจิตคิดเนี่ยก็คือคิดอย่างหนึ่งจิตอย่างหนึ่งแล้วก็มีสติอย่างหนึ่งเราก็จะเห็นอย่างนี้เมื่อเห็นเช่นนั้นน่ะจิตอย่างหนึ่งสติอย่างหนึ่งคิดอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะธรรมะเกิดขึ้นอ้าวทำไมมันคนละส่วนที่เป็นคนละส่วนก็เพราะว่าเราแยกแยะได้แล้ว และในขณะเดียวกันการแยกแยะตัวนั้นเราก็สามารถเห็นก็คือต่างคนต่างเนี่ยอาศัยซึ่งกันและกันเกิดอาศัยซึ่งกันและกันมันดับอาศัยซึ่งกันและกันมันเชื่อมให้อย่างอื่นมันเกิดขึ้นการกำหนดอย่างนี้ได้กำหนดเป็นเนี่ยก็คือจากที่ความคิดมันเต็มหัวตลอดเวลาก็ค่อยๆแยกออกมาค่อยๆแยกออกมาจนกระทั่งเห็นอ่าทีละอย่างทีละอย่างและแต่ละอย่างที่มันเกิดขึ้นก็ต้องเหตุปัจจัยปรุงแต่งเกิดขึ้นอีกขั้นหนึ่งเนี่ยเราก็กำหนดได้อย่างนี้เมื่อเรากำหนดได้รู้อย่างนี้ก็คือจิตของเราเนี่ยนอกจากจะสงบแล้วสติของเราเนี่ยนอกจากจะมีกำลังมากแล้วเนี่ยเรายังเห็นสภาพธรรมที่แท้จริงว่าไม่ควรที่จะยึดมั่นถือมั่นไม่ควรที่จะยึดเอาสิ่งทั้งหลายว่าเป็นของเราว่าเราว่าเป็นของเรานี่เขาเรียกว่าเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในการปฏิบัติธรรมนี้เอง เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมจุดสุดท้ายของการปฏิบัติธรรมในทางพระพุทธศาสนาก็คือเห็นการเปลี่ยนแปลงของสภาวะธรรมต่างๆและเห็นแจ้งสามัญลักษณะทั้งสามนั่นเองก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเองการเข้าใจอนิจจังทุกขังอนัตตาด้วยประสบการณ์ไม่ใช่นึกคิดนะประสบการณ์และการประสบการณ์ที่ไม่ได้เจือด้วยสัญญาความรู้เก่าแต่เป็นความรู้ที่เกิดช่วงเวลานั้นๆช่วงเวลาที่เราปฏิบัติธรรมเรียกว่าเป็นปัญญาที่เรียกว่าภาวนามยปัญญาตัวนี้แหละก็คือตัวชี้พาเราไปสู่มรรคผลนิพพานนั่นเองเรียกว่าเกิดสัมมาทิฏฐิในเรื่องนั้นๆว่าโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อเป็นเช่นนั้นนะทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยไม่มีอะไรที่จะทำให้เราเกิดความทุกข์ได้ไม่มีอะไรที่จะทำให้เราเนี่ยมาไม่มีความสงบทางจิตใจได้เราก็วางได้เฉยได้ก็เท่ากับว่าเรากำลังดำเนินไปสู่มรรคแปดนั่นเองซึ่งจุดสุดท้ายก็คือบรรลุพระนิพพานนั่นเองดังนั้นเนี่ยก็คือการทำสมาธิเนี่ยไม่ใช่มีความคิดเยอะถึงอ่าทำไม่ได้ความคิดเยอะนั่นแหละคือเป็นเหตุที่เราต้องมาทำสมาธิและเมื่อทำสมาธิแล้วเนี่ยก็คือเราจงใจที่จะให้จิตของเราเนี่ยมีอารมณ์ที่เป็นกลางๆที่เราจงใจจะให้มันมาคิดเพื่อให้ความคิดมันน้อยลง ช่วงเวลาที่เราคิดอยู่ในเรื่องนี้เรื่องเดียวความคิดมันก็ค่อยๆน้อยลงกลายเป็นแนบแน้นก็เกิดจิตอันหนึ่งอันเดียวกับอารมณ์กรรมฐานกำหนดรู้ความคิดนี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นของเข้าสู่สมาธิ
จิตแนบแน่นเกิดฌานต่างๆแล้วก็เมื่อถึงขนาดนั้นก็ค่อยมาค่อยมาพิจารณาถึงอนิจจังทุกขังอนัตตาซึ่งเป็นหนทางที่จะพาให้เราเห็นมรรคผลนิพพานในอนาคตนั่นเองดังนั้นการปฏิบัติธรรมเป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่เรื่อยๆคิดก็ทำไม่คิดก็ทำแต่มีความมีความตั้งใจที่จะปฏิบัติไปเรื่อยๆนั้นก็ขออนุโมทนาก็พอสมควรแก่เวลาแล้วก็อาตมาก็จะยุติในการบรรยายนะฮะต่อแต่นี้ไปเราก็จะมาทำสมาธิกันเริ่มต้นที่การเจริญกายเวทนาจิตธรรมก็กำหนดรู้กายเวทนาจิตธรรมถ้าหากว่าจิตยังฟุ้งซ่านจิตยังวุ่นวายอยู่ยังไม่สงบก็ให้กำหนดรู้อารมณ์กรรมฐานของตนจะเป็นอารมณ์ใดก็ตามก็ให้นึกถึงอารมณ์นั้นและเข้าใจก็คือว่าการนึกถึงอารมณ์นั้นก็คือเพื่อลดความคิดทั้งหลายถ้ามีความคิดก็ให้รู้ความคิดนั้นๆว่าถ้าจิตไม่สงบก็ให้รู้ว่าจิตไม่สงบนั้นๆก็เป็นเหตุทำให้เราก็สามารถกลับมาอยู่กับอารมณ์ปัจจุบันซึ่งเป็นกายในปัจจุบันนี้หรืออารมณ์ที่มันเกิดขึ้นพองยุบหรือลมหายใจเข้าออกที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ก็มาอยู่กับนั้นก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆลองสังเกตดูตัวเองเรากำลังทำด้วยความอยากหรือว่าทำด้วยเพื่อให้เกิดปัญญาน้อมจิตมากำหนดรู้ไปอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญทุกท่านเรามาทำสมาธิกันนั่งให้สบายๆนะปล่อยวางหน้าที่ธุระการงานถ้าเป็นไปได้ผ่อนคลายทั้งกายและใจน้อมจิตมาดูอารมณ์กรรมฐานของตนเพื่อให้ความคิดน้อยลงถ้ามีความคิดเยอะก็ให้กำหนดรู้ความคิดนั้นๆว่าเรากำลังคิดเราบริกรรมว่าคิดเนาะคิดเนาะก็ได้แล้วก็กลับมาอยู่ฐานที่ตั้งของสติคือกายก็ทำสมาธิไปเรื่อยๆจนกระทั่งพอสมควรแก่เวลา
อสมควรแก่เวลานะสัพเพพุทธาบลาภัตตาปัจเจกานันจะยังบลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังวันตามิสัมปโสสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสธีภวันตุเตแผ่เมตตานะสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์แก่แก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีหัตานังภริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาดลให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดไหว้พระกันนะมาราหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิอนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนนะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญสมดังปรารถนาที่เป็นธรรมทุกประการ